ร้านก๋วยเตี๋ยวในกอใครที่หลงรักการกินก๋วยเตี๋ยวเป็นชีวิตจิตใจแบบผมนะครับร้านนี้ไม่ควรพลาดเลยที่ผมเคยทานนะครับก็จะมีสาขาสายล่างแล้วก็สาขานี้นะครับที่บ้านฉางความพิเศษของเขานะครับคือเส้นเหนียวนุ่มมากๆน้ำซุปเข้มข้นเติมแค่พริกป่นอย่างเดียวก็พอนะครับอร่อยมากๆพูดแล้วก็อยากกลับไปกินอีกที่ร้านนะครับก็จะมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับใครชอบกินหมกกินแบบไหนสั่งพี่เขาได้เลยเป็นร้านที่ถูกใจของสายก๋วยเตี๋ยวคลุกคลิกมากอีกเมนูที่แนะนำนะครับจะเป็นหมูสเต๊ะนะครับของเขาคือนุ่มมากอย่างก็ใส่ดาวนี่หลีกเลี่ยงช่วงเที่ยงนะครับเพราะว่าคนเยอะมาก